สวัสดีทุกท่านครับวันนี้กลับมาพบกับคลิปท่านนุ้ยคุยขยะครับในคลิปนี้เป็นขวดบรรจุภัณฑ์ขวดแชมพูนะครับขวดซันซิลนะครับผมเป็นขวดขนาดใหญ่จะนำตัวนี้กลับมาใช้กันครับดีกว่าทิ้งไปครับช่วยกันคนละไม้คนละมือครับลดโลกร้อนนะครับผมคือเป็นขยะที่ย่อยยากมากครับพลาสติกนำกลับมาใช้กันเถอะครับโอเคครับติดตามชมนะครับจากขวดแชมพูขวดพลาสติกครับผม